ช่วงนี้ฮะผมมีข่าวดีมาสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนก็แล้วแต่ครับที่อยากจะรู้ว่าบ้านของท่านสามารถรับชมทีวีดิจิทัลได้แล้วหรือยังนะฮะ เรามีแอปดีๆมาฝากกันครับเดี๋ยวโหลดเลยไหนว่ามาแอปนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะคอยวัดสัญญาณของทีวีดิจิตอลว่าบ้านท่านเนี่ยมีแล้วหรือยังนะครับแอปนี้ชื่อว่า TH Went Digital TV ติดตามได้ในรายงานของคุณต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับอรุณสวัสดิ์ครับได้เวลาของข่าวค้นไอทีกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับผมกำลังมองหาทิศทางเพื่อเอาแผงสายอากาศทีวีดิจิตอลไปรับชมอยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดเราควรจะหันแผงสายอากาศตัวนี้ไปที่ไหนดีผมก็เลยไปเจอแอปพิเศษตัวหนึ่งมีหน้าที่เช็คสัญญาณทีวีดิจิตอลเพื่ออำนวยความสะดวกให้เราว่าแต่การใช้งานนั้นจะยากมากน้อยแค่ไหนไปรับชมกันครับเริ่มจากแอปทางฝั่ง Apple iOS กันก่อนเลยครับเท่าที่พอทราบและทดลองใช้งานต้องอัพให้เป็น iOS 7.1 ขึ้นไปถึงจะใช้งานได้นะครับเริ่มจากเข้าไปที่ App Store ค้นหาชื่อแอปว่า DTV Service Area หากใช้งาน iPhone ก็จะหาพบได้เลยทันทีนะครับแต่หากท่านใช้พวกแท็บเล็ตต้องเลือกโหมดของแอป for iPhone ซะก่อนท่านถึงจะพบแอปนี้เป็นแอปฟรีครับโหลดติดตั้งขึ้นมาใช้งานกันได้เลยเมื่อท่านโหลดเข้ามาเสร็จปั๊บเปิดขึ้นมาใช้งานโปรแกรมจะให้ท่านเปิดตำแหน่งณที่เราอยู่จนพบ current location หรือว่าจุดวงกลมสีฟ้านี้พอซูมเข้าซูมออกเราจะพบตำแหน่งเสาหรือสถานีส่งส่วนด้านล่างที่เห็นนี้จะบอกชื่อสถานีส่งว่าอยู่ห่างจากเราระยะทางเท่าไหร่ใช้งานง่ายนะครับไม่ยุ่งยากอะไรลองดูนะครับเพิ่มความสะดวกในการหันแผงอากาศรับสัญญาณครับวงกลมสีเขียวนี้คือสถานีที่ปล่อยออกอากาศไปแล้วครับมาทางฝั่ง Android กันบ้างเข้าไปที่ Play Store แล้วค้นหาแอปชื่อว่าไทยดิจิทัลทีวีทำการโหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยครับแอปนี้นอกจากจะสามารถเปิดดูทีวีและมีการจัดเรียงช่องมาให้แล้วยังมีออปชั่นเสริมแบบซ้ายมือมุมบนสุดของแอปนะครับเพื่อกดเปลี่ยนได้ด้วยเป็นโหมดสถานีส่งเพื่อเช็คกันได้ว่ามีที่ไหนบ้างแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือทางแอปไม่บอกระยะทางว่าอยู่ไกลจากสถานีส่งกี่กิโลเมตรแต่ยังไงก็เป็นแนวทางให้เราซูมเข้าทางออกดูสถานีส่งกันได้ครับตัวแอปเป็นแบบที่เห็นนี้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่เคยทราบแล้วอย่างน้อยเรื่องนี้ก็เป็นแนวทางเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจรับชมทีวีดิจิตอลกันนะครับซึ่งกสทชเขาเล็งเห็นความสำคัญมากโดยมีการจัดทำแอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟนให้โหลดลงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยทั้งใน Android และ iPhone รวมไปถึงซอฟต์แวร์ที่สามารถติดตั้งบน PC ได้อีกด้วยจากที่ได้ทดลองใช้ดูสามารถสรุปความสามารถของแอปที่ออกมาได้อย่างนี้ครับตรวจเช็คจุดส่งสัญญาณในแต่ละจังหวัดหาระยะห่างจากเสาส่งสัญญาณถ้าบน Android เนี่ยจะรู้สึกว่าแม่นยำกว่าโลเคชันของมือถืออื่นๆนะครับแผนการส่งสัญญาณในแต่ละเดือนก็เห็นได้ตรวจสอบข้อมูลช่องสัญญาณของแต่ละเสาส่งรวมถึงรายการช่องสัญญาณที่ออกอากาศตามโครงข่ายต่างๆครับซึ่งดูแล้วแอปพลิเคชันนี้จะเหมาะกับผู้ที่เดินทางด้วยรถยนต์แล้วติดทีวีดิจิตอลในรถเอาไว้สามารถที่จะเช็คขึ้นได้ทันทีเลยนะครับเอาละครับกสทชเขาปล่อยมาให้ฟรีๆเพราะฉะนั้นก็ใช้กันไปเถอะนะครับอย่างน้อยก็รู้กันว่าสัญญาณทีวีดิจิตอลที่บ้านเราเนี่ยควรจะหันไปทางไหนกันแน่หมดเวลาแล้วสำหรับข่าวข้อใดทีพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับขอบคุณต๊อบผมโหลดมาแล้วป้าจอยผมโหลดมาแล้วนี่คนนี้ไวมากเลยนะผมโหลดมาแล้วป้าจอยทั้ง Android ทั้ง iOS แต่ทำไมกรุงเทพมันกลับหัวกลับหางอย่างนี้ใช้ไม่เป็นนะหน้าจอคุณแตกไหมต้องเป็นหน้าจอคุณปาล์มใหญ่ๆหน่อยชัดๆดีแสดงว่า iPhone โหลดเร็วกว่า iPhone เร็วกว่านี่แหละค่ะข้อมูลของเราเช้าวันนี้